แบบหนึ่งไงคุณล่าเอาไปจะขับรถข้างหลังได้เลยอันนี้หมาライクマーケット
านแบบนั้นนะคะどこでも楽しい。即使天花不到深夜沉醉，無用愛，我有問法裏記不起的存在。有時是愛至輸無勢，有無言得有打多啲咩事啊？但有時是真無這慚愧。佢都聽過你話ก็คือจะเปิดนะคะโครงการเอาตัวหัวกระป๋องเนี่ยถ้าเป็นวงกลมแบบนี้เพราะว่าจะทำให้เรามีรายจ่ายเยอะคือวงกลมที่จากข้างไปสู่ได้มีลายเซ็นอะไรอีกไหมคะนอกจากลายเซ็นมังกรก็จะเป็นลายเซ็นเศรษฐีนะคะลายเซ็นเศรษฐีก็จะเป็นแบบว่าเป็นตัวยูเยอะๆอะค่ะเป็นแอ่งซับเยอะๆแล้วก็เซ็นเสมอแล้วก็เฉียง45 องศาจะเป็นลายเซ็นที่เป็นลายเซ็นเศรษฐีเพราะว่าการเขียนที่45 องศามันจะเป็นกราฟชีวิตขึ้นแล้วสังเกตไหมที่เป็นลายเซ็นที่ค่อนข้างเทย่าเยอะลงมาเลยอะค่ะจะเป็นภาวะที่เศร้าแล้วอย่างนี้เราคือเราเซ็นถ้าเราไม่เซ็นอะไรต้องตั้งสติการกดปากกาค่ะการกดปากกาถ้าคนกดปากกาแรงๆแบบกดกระดานมีรอยเลยก็จะเป็นคนหนักแน่นเล่าละเอียดแต่ว่าก็จะเป็นคนไม่ค่อยยืดหยุ่นแต่ว่าถ้าคนที่เซนซิทีฟที่เหมือนลายเซ็นเหมือนสายน้ำเนี้ยค่ะก็จะเป็นคนปรับตัวง่ายแต่เซนซิทีฟใครว่าเราเนี่ยก็น้อยใจว่าขึ้นอยู่กับการบทบาทก็เกี่ยวใช่ไหมคะแล้ววันนี้เราเกี่ยวกับการเงินสักเป็นอย่างแล้วเกี่ยวกับสุขภาพได้ไหมคะอะไรเกี่ยวกับสุขภาพลองสังเกตลายเซ็นของตัวเองนะคะในตัว2 ตัวแรกเท่านั้นนะคะที่แบบว่าจะมีความบี้ๆอะค่ะเหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่าตัวมันบี้ๆอะเป็นบี้มันโค้งไปไม่โค้งตามฟิลของเราก็คือสำหรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้าถึงวิกฤตก็คือความเข้าเลยนะคะในความเข้าถึงที่ให้เข้าใจตัวเองไม่ได้ถึงแล้วการเรียนรู้没有。公敌嘛，打卡。